เฮาหลายคนมักสิแสวงหาความสุขใหญ่ๆลืมไปว่าความสุขน้อยๆก็มีอยู่รอบตัวเฮาแม่นบ่เบิ่งไอ้ด่างนี่เด้อมันบ่ได้เฮ็ดอีหยังหลายแค่นอนตื่นมาก็ยืดเส้นยืดสายความสุขมันก็อยู่ตรงนี้แล้วเบิ่งแสงแดดอ่อนๆยามเช้าที่ส่องต้องตัวไอ้ด่างสิงดงามอีหลีบ่งามบ่บางเทื่อเฮาก็บ่มองเห็นของงามๆจังซี่เฮามักสิวิ่งไล่ตามสิ่งที่บ่มีที่สิ้นสุดจนลืมไปว่าของที่อยู่ใกล้ตัวเฮากลับบ่ใส่ใจมันเลยนี่แหละนะชีวิตลองเบิ่งรอบๆตัวเฮาเด้อความสุขน้อยๆที่เฮามองข้ามมันอยู่ตรงนั้นอีหลีแค่เฮาเปิดใจเบิ่งก็พอแล้วครับ